พ่อน็อตเฉลยแล้วทำไมน้องพายุถึงผอมลงอย่างเห็นได้ชัดขึ้นแท่นเป็นฝาแฝดสุดฮอตที่ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาทั่วทั้งประเทศสำหรับน้องสายฟ้าน้องพายุลูกชายของคุณแม่ชมพู่อารยากับคุณพ่อน็อตวิสรุตมีน้องสาวสุดน่ารักชื่อว่าน้องแอบิเกลบอกเลยว่าพี่ๆเห่อน้องสาวหนักมากล่าสุดคุณพ่อน็อตได้โพสต์ภาพลง Instagram อีกครั้งเป็นภาพของน้องพายุที่กำลังเข้าฟิตเนสออกกำลังกายกับคุณพ่อพร้อมระบุแคปชั่นว่า Stronger than yesterday ท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ